ครับผมสวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่กันนะครับมาครับมาพี่น้องมามันนี่ครับพาพี่น้องมากินมือกระดองลวกจิ้มกับผมมาครับมาตัวพอดีคำเลยครับมาครับมาแซ่บมากครับผมพี่น้องนวดคำแรกเลยครับพี่น้องมันติ่มคำมาเลยพี่น้องมาพี่น้องแซ่บมากครับผมเพื่อพี่พี่น้องจีดจัดมาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมนะครับพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเจอกันพี่น้อง